เคยเป็นไหมคะอาบน้ำเพลินๆแช่มือแป๊บเดียวพอหยิบสบู่มือเหมือนลูกพรุนเลยค่ะแล้วก็มีคนบอกว่าอ๋อเพราะน้ำมันซึมเข้าผิวไงเลยย่นๆวันนี้เราจะมาหักมุมความเชื่อนั้นแบบนุ่มนวลนะคะเพราะความจริงมันไม่ใช่แค่ผิวบวมน้ำจนย่นอย่างเดียวแต่มันคือร่างกายเปิดโหมดออโต้เลยค่ะ อ๋อโหมดออโต้แบบไหนครับเนี่ยโหมดกันลื่นใช่ไหมครับใช่เลยค่ะแบบธรรมชาติไม่ได้ติดยางรถให้เราแต่ให้ดอกยางออร์แกนิกมาแทนเลย เอ๊ะงั้นที่เราเข้าใจกันว่าออสโมซิสน้ำซึมเข้าผิวนี่ผิดเหรอครับอืมันเป็นคำอธิบายที่ฟังดูเนียนมากจริงๆ แต่หลักฐานทางการแพทย์ทำให้เรื่องนี้พลิกเลยนะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1930 นักวิจัยสังเกตว่าคนที่เส้นประสาทบางเส้นเสียหาย โดยเฉพาะบริเวณที่ควบคุมด้วยเส้นประสาทนั้น พอแช่น้ำแล้ว นิ้วกลับไม่เหี่ยวเลย ทั้งที่นิ้วอื่นเหี่ยวปกติ ถ้ามันเป็นเรื่องน้ำซึมร้วนๆผิวควรย่นเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ แต่พอมันไม่เหี่ยวเฉพาะโซน มันเลยชี้ว่าระบบประสาทมีเอี่ยวแบบเต็มๆเลย อ๋อสรุปง่ายๆคือนิ้วเหี่ยวไม่ใช่น้ำทำงานแต่เป็นเส้นประสาทสั่งงานสินะครับถูกต้องค่ะ เป็นกระบวนการแบบแอคทีฟเลย คือร่างกายตั้งใจทำจริงๆ ภาพจำที่ถูกต้องคือนะคะ ไม่ใช่ผิวพอง แต่เป็นด้านในหด ปริมาตรลด จนผิวด้านนอกต้องพับตัว ขั้นตอนมันประมาณนี้นะคะ 1. น้ำเข้าไปตามท่อเหงื่อ รูเล็กๆบนผิวปลายนิ้ว แล้วก็สภาพเกลือแร่ สมดุลบางอย่างรอบปลายประสาทเปลี่ยน 2. ระบบประสาทอัตโนมัติฝั่งซิมพาเทติกตอบสนองทันที 3. สัญญาณไปสั่งให้หลอดเลือดในปลายนิ้วหดตัว พอเลือดปริมาตรด้านในลดลง เกิดเหมือนแรงดันลบ ดึงให้ผิวด้านนอกย่นเป็นร่องเลยค่ะ โอ้โหฟังดูเหมือนร่างกายดูดลมออกจากหมอนแล้วหมอนย่นตามทรงของด้านในเลยครับเอ๊ะเป๊ะมากค่ะ แล้วก็ในปลายนิ้วเรามีโครงสร้างหลอดเลือดพิเศษที่ถูกพูดถึงบ่อยคือ glomus bodies ทำหน้าที่เหมือนวาล์วช็อตคัทของเลือด พอมันหดตัวแรงๆ ปริมาตรในอุ้งนิ้วก็ลดลงเร็ว รอยย่นก็มาเลย เอ๊ะแล้วทำไมบางคนเหี่ยวไวบางคนเหี่ยวช้าล่ะครับจริงๆ แล้วมีปัจจัยอย่างเช่นอุณหภูมิและความเข้มข้นของน้ำด้วยนะคะ เช่นน้ำเค็มสารละลายเข้มข้นซึ่งมีแนวโน้มทำให้เหี่ยวช้าลงเมื่อเทียบกับน้ำจืด แล้วก็การทดลองมักคุมอุณหภูมิน้ำเพื่อให้ผลเสถียร นี่คำถามสำคัญเลยนะครับร่างกายลงทุนขนาดนี้เพื่ออะไรกันแน่ครับนี่แหละที่สนุกค่ะ มีสมมุติฐานที่ดังมากชื่อ Rain Trap Hypothesis เปรียบรอยย่นเหมือนดอกยางรถเลย เวลาเราจับของแห้ง ปลายนิ้วเรียบๆให้การสัมผัสดีอยู่แล้ว แต่เวลาเปียกจะมีฟิล์มน้ำบางๆขั้นระหว่างนิ้วกับวัตถุทำให้ลื่นง่ายใช่ไหมคะ รอยย่นเลยทำหน้าที่เป็นร่องระบายน้ำเพิ่มแรงเสียดทานช่วยให้จับได้มั่นขึ้น โอ้ธรรมชาติไม่ได้ให้ยางมิชลินแต่ให้ร่องระบายน้ำแบบออร์แกนิกจริงๆด้วย ยืมมุกนี้มาใช้แบบไม่ฝืนนะคะ ทีนี้พอเป็นสมมุติฐานก็ต้องมีการทดลองใช่ไหมคะ งานหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะคือการทดสอบให้คนอย่างย้ายหยิบวัตถุเปียก พบว่ากลุ่มที่นิ้วเหี่ยวทำได้ดีขึ้นในบางเงื่อนไข มีตัวเลขประมาณ 12%ในงานที่ถูกรวบรวมในเอกสารเลยค่ะ แต่ก็มีงานอีกชิ้นที่ทำคล้ายๆกันแล้วบอกว่าไม่เห็นต่างเรื่องความเร็วเลย ก็เลยเกิดดีเบตว่าตกลงนิ้วเหี่ยวช่วยจริงไหม เอ๊ะแล้วสรุปยังไงล่ะครับงานปี 2021 เลยเปลี่ยนมุมมองค่ะ แทนที่จะถามว่าเร็วขึ้นไหม เขาถามว่าใช้แรงน้อยลงไหม ผลคือนิ้วเหี่ยวอาจจะไม่ได้ทำให้เร็วขึ้นเสมอไป แต่ช่วยให้เราบีบด้วยแรงน้อยลง เพื่อให้ของเปียกไม่หลุดมือ เทียบง่ายๆ คือจับได้คุ้มแรงมากขึ้น อ๋อแบบนี้มันเป็นประโยชน์เชิงเอาตัวรอดเลยนะครับ เพราะจับปลาหรือเกาะกิ่งไม้เปียกๆถ้าต้องบีบสุดแรงตลอดเหนื่อยก่อนก็แพ้ก่อนสินะครับใช่เลยค่ะ มันคือแนวคิดประหยัดพลังงาน บวกลดความเสี่ยงหลุดมือมากกว่าการเป็นสปีดบูสต์นะคะ เอถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมไม่อัปเกรดเป็นนิ้วเหี่ยวถาวรเลยล่ะครับเพราะของดีมักมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในเอกสารมีแนวคิดเรื่องเทรดออฟว่าปลายนิ้วเรียบตึงๆ เหมาะกับการรับสัมผัสละเอียดมากๆ เช่นแยกพื้นผิวละเอียด หรือใช้มือเล็กๆ รอยย่นอาจรบกวนการรับรู้บางแบบ หรือเพิ่มโอกาสเกี่ยว บาดได้ง่ายขึ้นในสภาพแห้ง
ดังนั้นร่างกายเลยเลือกทางสายตราง เปิดเฉพาะเวลาจำเป็นเทคโนโลยีแบบ on demand ค่ะ โอ้โห เหมือนมือถือเราเลยครับ เปิดโหมดประหยัดแบตตอนจำเป็น ไม่ได้เปิดทั้งวันจนเครื่องหน่วง เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ แล้วก็ในเอกสารยังเล่าว่าปรากฏการณ์แบบนี้ถูกสังเกตในไพรเมตบางชนิดด้วยนะคะ เช่นลิงมาคาร์กที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับน้ำ แต่ภาพรวมยังถือว่าหลักฐานในสัตว์อื่นยังจำกัด และยังต้องศึกษาเพิ่มอีกว่าเกิดในสปีชีส์ไหนอีกบ้าง อืม สรุปคือไม่ใช่พลังวิเศษของมนุษย์คนเดียว แต่ก็ไม่ใช่ของที่สัตว์ทุกตัวมีสินะครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ อันนี้อยากรู้มากเลยครับ นิ้วเหี่ยวมันเกี่ยวกับแพทย์ยังไงกันแน่ครับ จริงๆ แล้วเขาใช้เป็นการทดสอบง่ายๆ ข้างเตียงได้เลยนะคะ เช่นให้แช่มือในน้ำอุ่นตามเวลาที่กำหนด หรือใช้ครีมบางชนิด แล้วดูว่าเกิดรอยย่นไหม เพราะมันสะท้อนการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติและหลอดเลือด ถ้าบางบริเวณไม่ย่น อาจช่วยบอกขอบเขตของเส้นประสาทที่เสียหายได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งถ้าย่นเร็วผิดปกติ ก็มีภาวะเฉพาะอย่าง aquagenic wrinkling of the palms หรือ AWP ที่สัมพันธ์กับโรคพันธุกรรมบางอย่างอย่าง cystic fibrosis ได้ด้วยนะคะ ย้ำว่าอันนี้เป็นกรณีเฉพาะไม่ใช่คนทั่วไป โอ้โห จากเรื่องเล่นๆตอนอาบน้ำกลายเป็นเครื่องมือคัดกรองระบบประสาทได้เลย ใช่เลยค่ะ คุณผู้ชมลองคิดตามนะคะ ร่างกายเรามีสวิตช์ลับเต็มไปหมดเลย แค่เราไม่เคยสังเกต เอาล่ะ สรุปวันนี้นะคะ นิ้วเหี่ยวไม่ใช่แค่น้ำซึมจนผิวพอง แต่เป็นระบบประสาทสั่งให้หลอดเลือดหดตัว ปริมาตรด้านในลด ผิวก็พับเป็นร่อง แล้วก็มีเหตุผลเชิงวิวัฒนาการที่เป็นไปได้ว่า รอยย่นช่วยให้จับของเปียกได้มั่น คุ้มแรงขึ้น แถมยังมีประโยชน์ในทางคลินิกด้วย ต่อไปเวลาแช่มือแล้วเหี่ยว ผมจะไม่ดราม่าว่าแก่ขึ้นแล้วครับ จะคิดว่าร่างกายเปิดโหมดยึดเกาะ ถูกต้องค่ะ อย่าโทษอายุ โทษความฉลาดของระบบประสาทแทนเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป